วันนี้ก็ชวนชอนมาคุยก็อันนี้ก็เป็นร้านดูพอดีน้องที่รู้จักแล้วก็เรารู้สึกว่ามันก็ดูน่าจะเปลี่ยนบรรยากาศคือเป็นครั้งแรกที่เข้ามาในสเปซตรงนี้เหมือนกันใช่ทั้งที่เรามาเกสรบ่อยมากอาทิตย์นึง3 วันอะไรเงี้ยแล้วรู้สึกยังไงกับสเปซแบบเนี้ยหนังเข้มๆสีเข้มๆคือมันจะแตกต่างจากโซนของร้านชอนนะมันก็เท่เนาะมันเป็นที่ที่เรารู้สึกว่าเราต้องแต่งตัวนิดนึงที่จะเข้ามาในที่นี้ย้อนกลับไปถึงวันที่แบบอยู่คณะเดียวกับชอนคือจริงๆทุกวันเนี้ยพี่ก็เห็นชอนแบบเติบโตไปนะดูมี power อ่ะโอ้ยดู powerful แต่ว่าในบางมุมพอเรามองชอนเราก็จะย้อนกลับไปเห็นภาพชอนตอนที่ชอนเรียนเมื่อ15 ปีที่แล้วใช่เราก็รู้สึกว่าเนี่ยน้องคนนี้น่ารักแฟนพี่ก็จะพูดถึงชอนให้ฟังอยู่เป็นแฟนพี่แกคือน้ำเนี่ยเป็นเพื่อนกันต้องแบบปี 1 ซึ่งพี่ก็จะติดภาพชอนว่าเนี่ยเป็นคนทำคอสตูมให้กับละครเวทีเก่งมากแล้วก็อีกอย่างนึงเลยคือมีงานแฟชั่นในคณะก็ยังสงสัยว่าตอนนั้นไปทำได้ยังไงอะไรเงี้ยมันแบบเกิดอะไรขึ้นเราอยากทำเองหรือเปล่าคือพี่แกน่าจะจำได้ว่าคณะถาปัตย์จุฬาเนี่ยมันจะเป็นคณะที่มีกิจกรรมเยอะมากละครถาปัตย์เนี่ยมันจะเป็นสิ่งที่รวมให้กลุ่มต่างๆเนี่ยมาทำอะไรร่วมกันได้ทำแฟชั่นเสื้อผ้าบางคนเป็นสวัสดิการทำอาหารอะไรอย่างเงี้ยทีนี้ก่อนที่จะเข้ามาที่คณะถาปัตย์เนี่ยไม่ได้ตั้งใจว่าจะทำคอสตูมหรือว่าอยากทำเสื้อผ้านะเพราะว่าคือชอนเนี่ยโตมาในร้านตัดเสื้อของแม่ไงแล้วแม่ก็เรารู้สึกว่าเป็นสิ่งที่น่าเบื่อมากเลยการทำเสื้อผ้าเป็นสิ่งที่คนแก่แสดงว่าตอนเองเข้ามานี่ตั้งใจจะหลีกไปทางนึงอยากจะเป็นสถาปนิกเอาจริงๆอยากเป็นอินทีเรียเราชอบงานอินทีเรียอยากเป็นอินทีเรียดีไซเนอร์แต่ทีเนี้ยด้วยความที่พอทำละครถาปัตย์ตั้งแต่ปีแรกเลยเนี่ยมันพูดว่าไงดีที่บ้านเป็นร้านตัดเสื้อแล้วรุ่นพี่แก๊ปที่ทำคอสตูมตอนนั้นเป็นเรื่องอะไรนะ007ป่ะเจมส์บอนด์ใช่แล้วด้วยความที่เราเป็นร้านตัดเสื้อเนี่ยพี่ก็ส่งบอกว่าให้ช่วยทำอันนี้หน่อยอะไรเงี้ยแล้วเราก็เริ่มรู้สึกว่ามันก็เป็นงานที่น่าสนใจเพราะตอนแรกเราไม่เห็นแต่คนอื่นน่ะพอเราเอาสิ่งที่แม่เราทำไปให้คนอื่นดูเนี่ยเขามีคำพูดคำชมที่เฮ้ยนี่คือมาจากที่บ้านเราหรืออะไรเงี้ยเราเริ่มจะมี awareness ในเรื่องของ value ในสิ่งที่แม่เราทำอ่ะจากมุมมองของเพื่อนรุ่นพี่คนอื่นที่มองเข้ามาเห็นเราอันนี้เป็นจุดหนึ่งเลยที่เราเริ่มรู้สึกว่าเรามีทรัพยากรบางอย่างอันนี้เป็นสิ่งที่แบบจุดประกายเล็กๆครั้งแรกเลยนะแต่ตอนนั้นก็ยังไม่ได้คิดว่าเราอยากจะทำเป็นแฟชั่นดีไซเนอร์อะไรเงี้ยพอขึ้นปี2ปี3เนี่ยทุกปีเราก็จะกลับมาทำละครแล้วก็โดยเฉพาะปีที่ตอนปี3ขึ้นปี4ซึ่งเป็นรุ่นที่เราจะต้องเป็นเมนหลักในการทำปีนั้นเนี่ยก็ได้เป็นประธานคอสตูมด้วยความที่เราน่าจะพูดว่าเจนจัดที่สุดแหละในเรื่องการทำเสื้อผ้าแล้วเราก็เริ่มสตั๊ดดี้จริงจังว่าคอสตูมการทำคอสตูมมันคืออะไรซึ่งมันก็ยังไม่ใช่แฟชั่นนะแฟชั่นกับคอสตูมเป็นคนละเรื่องกันไงพอเราเริ่มสตั๊ดดี้ว่าพีเรียดของละครที่เราทำอ่ะมันอยู่ในช่วงนี้ซึ่งสิ่งที่แปลกอย่างหนึ่งก็คือ5 ปีที่อยู่ถาปัตย์เนี่ย4 ปีอ่ะเป็นละครพีเรียดในยุคประมาณศตวรรษที่18ถึงกลางศตวรรษที่20ที่มันมีโครงเสื้อแบบที่เห็นได้ในโพเอมทุกวันนี้มันจะมีคอร์เซ็ตใช่ไหมมีเทเลอร์ถ้าผู้ชายก็จะมีเทเลอร์ที่มีการคิดในเรื่องของโครงสร้างเสื้อผ้าเข้ามาอะไรเงี้ยแล้วมันก็เป็นสิ่งที่เหมือนเป็นข้อมูลที่เราจะเริ่มใส่เข้าไปในการที่เราจะมาทำเสื้อผ้าอะไรเงี้ยมี007 1เรื่องกับไพเรตที่ชอนบอกว่ามันเป็นยุคที่แบบที่จริงปริศนาก็ใช่ปริศนาจะประมาณ1940ซึ่งทั้งหมดเนี่ยมันจะมีโครงสร้างของเสื้อที่มีคอร์เซ็ตฝังอยู่ใช่คือเกิดสมมติว่าในช่วงเวลาที่ชอนทำละครเกิดไม่ใช่3เรื่องนี้ไม่ใช่ก็อาจจะไม่ได้เป็นโพเอมแบบทุกวันนี้อาจจะไม่ใช่โพเอมนะใช่อาจจะไม่ได้เป็นโพเอมในที่เป็นเอลซับแบบทุกวันนี้ที่พี่แกเห็นจากโซเชียลมีเดียก็ได้ตอนที่เริ่มทำคอร์เซ็ตเนี่ยเราไม่มีความรู้เรื่องเกี่ยวกับคอร์เซ็ตเลยคือต้องบอกก่อนว่าคอร์เซ็ตเนี่ยใน culture ของคนเอเชียเราจะไม่มีคอร์เซ็ตอยู่ในเลเยอร์ของเสื้อผ้าคนหุ่นด้วยโครงสร้างอย่างนี้ด้วยโครงสร้างด้วยคอร์เซ็ตมันเป็นการ์เมนท์ที่นำเสนอเรื่องเซ็กส์ของผู้หญิงโดยที่ผู้หญิงฝั่งตะวันออกเนี่ย
เราจะไม่นำเสนอเรื่องของสรีระมากขนาดเท่ากับผู้หญิงตะวันตกการที่เราอยากจะทำคอร์เซ็ตในช่วงเวลานั้นประมาณ20ปีที่แล้วอ่ะมันเหมือนเป็นสิ่งที่เราไม่มีรีเสิร์ชไม่มีห้องสมุดไม่มีข้อมูลอะไรที่เราเป็นเรฟเฟรนซ์ได้เลยนอกจากการเปิดหนังสือที่เหมือนรวมภาพคอสตูมมาจากมิวเซียมอะไรเงี้ยแล้วมันเขาจะมีเปิดให้ดูซึ่งเราก็เหมือนกับว่าควักเงินตัวเองไปซื้อหนังสืออย่างนั้นมาแล้วก็มาคุยกับแม่ว่าอยากทำแบบนี้จะทำได้ไหมแม่ก็บอกว่าไม่เคยทำอะไรแบบเนี้ยถ้าขนาดคุณแม่ยังไม่เคยลองแสดงว่าการที่เราจะไปหาอาจารย์หรือใครที่ให้ความรู้นี่ยากมากเลยนะมันยากมากทั้งหมดประสบการณ์ตีเป็นว่าสัก20ปีที่เริ่มทำคอร์เซ็ตมาเนี้ยลองผิดลองถูกมาตลอดแล้วเราเริ่มมาลงตัวในช่วงประมาณ5ปีที่ผ่านมานี้เองเริ่มมีความเข้าใจว่ามันคืออะไรคือคอร์เซ็ตมันเป็นสิ่งที่ซับซ้อนเพราะมันไม่ใช่แค่ชิ้นการ์เมนต์ชิ้นเสื้อผ้าที่วางบนโต๊ะเหมือนเสื้อเชิ้ตอย่างเงี้ยแต่มันเป็นชิ้นหนึ่งที่มันจะคนเวลาใส่เข้าไปอ่ะมันจะต้องอาศัยความเข้าใจกับทัศนคติของผู้หญิงที่ใส่คอร์เซ็ตครึ่งหนึ่งกับอีกครึ่งหนึ่งเนี่ยเป็นความแม่นยำของช่างตัดเย็บคอร์เซ็ตใช่คือคอร์เซ็ตเนี่ยใส่แล้วโอเคมันจะต้องทรมานมันจะต้องยืนหลังตรงมันจะต้องเปลี่ยนทัศนคติทุกอย่างถ้าเข้าไปอยู่ในชิ้นการ์เมนต์ชิ้นนั้นน่ะแล้วคอร์เซ็ตเนี่ยพูดเลยว่าในยุคที่ทำละครถาปัตย์ตอนแรกเนี่ยคนจะมีข้อมูลเกี่ยวกับคอร์เซ็ตในซีนของภาพยนตร์ที่นางเอกอ่ะโดนแม่ให้คนให้สาวใช้มาแต่งตัวต้องเป็นภาพยนตร์พีเรียดก่อนมารัดมาทรมานในคอร์เซ็ตนี้แล้วก็นางเอกก็จะไม่อยากใส่มีทั้งไททานิกมีทั้งGone with the Wind Pirates of Caribbean ก็จะมีตอนนึงที่นางเอกเนี่ยโดนแต่งตัวเหมือนจับแต่งตัวเหมือนแม่เนี่ยให้ใส่แล้วนางเอกก็จะไม่ค่อยอยากใส่แล้วคอร์เซ็ตในข้อแรกเนี่ยมันเป็นสัญลักษณ์ของคล้ายๆเป็นสิ่งจองจำผู้หญิงคือคนเกือบทั้งโลกอ่ะโดนวงการภาพยนตร์เนี่ยฝังหัวจริงนะกดขี่ผู้หญิงอะไรเงี้ยแต่เอาจริงๆคนส่วนใหญ่พวกนั้นแทบจะไม่รู้เลยว่าบทภาพยนตร์เหล่านี้ถูกเขียนโดยนักเขียนผู้ชายมันเป็นมุมมองที่ผู้ชายมองคอร์เซ็ตแล้วมันก็จะเป็นสิ่งหนึ่งที่เราเอามาเป็นข้อมูลเป็นการตีโจทย์ว่าเราจะทำคอร์เซ็ตไปเพื่ออะไรอันนี้คือข้อที่1ส่วนข้อที่2ที่คนส่วนใหญ่ในช่วงเวลานั้นประมาณ20ปีที่แล้วเนี่ยมองเห็นคอร์เซ็ตเนี่ยก็คือเป็นเรื่องเกี่ยวกับเซ็กส์เป็นเกี่ยวกับหมายถึงพอใส่แล้วชุดมันดูแบบเห็นที่อัมสเตอร์ดัมเคยไปเที่ยวอัมสเตอร์ดัมแล้วเดินเข้าไปในย่าน Red Light ไหมที่มันจะเห็นไม่เคยแต่รู้มันจะมีผู้หญิงที่อยู่ในตู้กระจกแล้วก็จะไม่ใส่เสื้อในใส่คอร์เซ็ตกับ G string แล้วก็ใส่รองเท้าส้นสูงผมบลอนด์ทำหน้าอกแบบนั้นเลยคอร์เซ็ตมันจะเป็นคอสตูมชิ้นหนึ่งที่นำเสนอในเรื่องเซ็กส์ในเรื่องของเกี่ยวกับเฟติชเกี่ยวกับไทเลสซิ่งมันจะเป็น culture ของคนกลุ่มหนึ่งที่มีความสุขนิยมในอะไรแบบนั้นซึ่งมันจะไกลมากจาก culture ของผู้หญิงเอเชียในแบบที่ผู้หญิงที่จะมาเดินแถวพารากอนเกสรมันควรจะเป็นผู้หญิงที่ดีและจะต้องมาเขาจะไม่ทำอะไรแบบนี้เลยแม่จะไม่ให้ลูกสาวไปแต่งตัวแบบนี้ไปยืนในที่แบบนั้นเด็ดขาดเพราะฉะนั้นคอร์เซ็ตเนี่ยด้วยข้อมูลข้อ1กับข้อ2เนี่ยมันทำให้คนเนี่ยผลักออกไปยิ่งไกลไม่เอารู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่ทรมานและนำเสนอเรื่องที่ไม่ดีเกี่ยวกับเรื่องผู้ชายมองผู้หญิงอย่างเงี้ยแล้วทำไมเราถึงยังเลือกที่จะไปทำอีกทั้งที่จริงๆแค่2ข้อนี้พี่ว่ามันก็อาจจะมองว่ามันเป็นเชิงเนกาทีฟหน่อยนะและการที่จะมาเริ่มทำแบรนด์โดยที่เรายึด2ข้อนี้มันยากเลยนะมันเรารู้สึกว่าเราเห็นสิ่งที่ดีซ่อนอยู่ในคอร์เซ็ตอันเนี้ยHaute Couture ของ Paris Fashion Week อะไรเงี้ยในดีไซเนอร์ของ Haute Couture เกือบทุกแบรนด์จะมีวิธีการใส่คอร์เซ็ตเข้าไปในแบบที่มันไม่เหมือนกับในละครภาพยนตร์พีเรียดที่เราเห็นหรือว่าในย่านที่มีผู้หญิงโสเภณีมาใส่คอร์เซ็ตอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่า Haute Couture ดีไซเนอร์ที่เป็นดีไซเนอร์ระดับโลกมีวิธีเล่าเรื่องคอร์เซ็ตแบบที่เราอยากจะเล่าให้กับคนไทยฟังซึ่งในเวลานั้นในชั่วโมงนั้นเนี่ยมันไม่ใช่แค่คนไทยที่ไม่เคยได้รับข้อมูลแบบนี้แต่คนทั่วโลกก็ยังไม่เข้าใจคอร์เซ็ต
ในยุคที่เราเริ่มต้นเนี่ยผู้หญิงที่เป็นแฟชั่นที่สวยเนี่ยจะต้องผอมสูงแขนขายาวไม่ต้องมีเอวก็ได้ไม่ต้องมีหน้าอกก็ได้แต่ขอแขนขาเรียวยาวแต่เราบอกว่าไม่จำเป็นผู้หญิงที่สวยไม่ต้องผอมแขนขายาวก็ได้เป็นผู้หญิงที่อวบก็ได้สูง150ก็ได้แต่ต้องมีโพสเจอร์ของท่ายืนที่สวยอะไรเงี้ยเราก็จะค่อยๆฝังหัวคนที่เข้ามาเสพข้อมูลของเราแล้วก็ค่อยๆเป็นความเชื่อในตอนเริ่มต้นก่อนซึ่งตอนแรกเนี่ยความเชื่อเนี่ยมันยังไม่มีใครคิดเหมือนเราแล้วก็บางคนก็รู้สึกว่าการเป็นผู้หญิงที่มีอกเอวสะโพกเนี่ยในยุคแรกที่ทำโพเอมเขารู้สึกว่ามันเป็นที่โอแฟชั่นแล้วดูเชยมากเพราะเขาใครๆก็อยากจะผอมสูงใช่ไหมแต่พอเราเริ่มทำสิ่งที่เราเชื่อให้คนได้เห็นเนี่ยครั้งแรกปุ๊บมีครั้งที่2มีครั้งที่3แล้วมันมีคนเห็นด้วยกับเราว่าแบบนี้สวยจนทุกวันนี้เราคิดว่าสิ่งที่เราเชื่อว่ามันสวยเนี่ยมันไม่ต้องพูดแล้วอะหลังๆเนี้ยเรารู้สึกว่าเราแฮปปี้มากที่มีคนบอกว่ามีลูกค้าเข้ามาเนี่ยเจอกันครั้งแรกเลยนะแต่เขาบอกว่าถ้าอยากให้ทำชุดแต่งงานให้แบบไหนก็ได้เลยที่คิดว่าเขาใส่แล้วเขาสวยเพราะว่าเขาอะมีความเชื่อในตัวเราอันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่มันเป็นสเต็ปที่เราค่อยๆก้าวมาแต่ตอนแรกเนี่ยเราต้องมีความเชื่อที่เป็นของตัวเองก่อนที่มันไม่เหมือนกับใครอ่ะการเป็นดีไซเนอร์ที่ดีเนี่ยต้องไม่อิงกับเทรนด์แล้วบางทีแฟชั่นดีไซเนอร์หลายๆคนเนี่ยดันเอาตัวเองไปฝากกับเทรนด์มากเกินไปอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ไม่ได้เพราะว่าการเป็นแฟชั่นดีไซเนอร์ที่ดีจะต้องสร้างเทรนด์ของตัวเองขึ้นมาได้ให้ได้สร้างกระแสขึ้นมาให้ได้มันไม่ใช่แค่แฟชั่นดีไซเนอร์นะพี่อาร์คิเทคทุกคนก็ต้องมีสไตล์มีเส้นของตัวเองที่เป็นเหมือนลายมืออะไรอย่างเงี้ยครับแต่พี่ว่านี้เป็นคีย์หลักเลยนะซึ่งแบบทุกคนก็ได้รู้ความคิดชอนดีๆตั้งแต่แรกๆเลยพี่ว่าเดี๋ยวเราไปคุยกันต่อที่ร้านชอนดีกว่าจ้าโอเคได้ครับตัวที่รับแรงคือคอร์เซ็ตรับแรงจากกระดูกกับเนื้อที่เอวอ่ะคอร์เซ็ตเลเยอร์ข้างในอ่ะทำหน้าที่รับแรงเป็นโครงสร้างส่วนเสื้อที่มาใส่ทับข้างนอกเป็นสกินตัวนอกอ่ะจะวางอยู่เบาๆไม่รับแรงแต่สิ่งที่เป็นซิกเนเจอร์ไอเดียที่เป็นเอเซนส์ของแบรนด์โพเอมอ่ะคือการเมิร์จเลเยอร์ข้างในกับข้างนอกเข้าด้วยกันและทำคัสตอมให้กับผู้หญิงเอเชียตัวเนี้ยถ้าใส่อ่ะมันรูดซิปเองไม่ได้มันจะต้องมีเดรสเซอร์ประมาณอาจจะแค่คนเดียวก็ได้เพื่อนแฟนสามีหรือถ้าไม่มีเอามาแต่งตัวที่งานเรียกเพื่อนไปช่วยรูดซิปในรถมันทึบเข้าไปเลเยอร์ของโครงสร้างกับเลเยอร์ของสกินน่ะโดนเมิร์จเข้าด้วยกันเพราะฉะนั้นผ้าที่เราใช้ต้องเป็นผ้าที่ค่อนข้างรับแรงดึงได้ดีน้ำหนักกรัมของผ้าความหนาเนี่ยเห็นไหมความหนามันต้องประมาณ300ถึง350กรัมขึ้นไปต่อตารางเมตรเพราะมันไม่ได้ทำหน้าที่แค่เป็น texture ของผ้าที่สวยที่มองแล้วเป็นผ้าไหมซาตินสวยจังเลยแต่มันทำหน้าที่รับแรงและมันกำลังอัดกระดูกซี่โครงอยู่เนี่ยเป็นสิ่งที่โพเอมทำแบบที่ขัดกับทฤษฎีของหนังสือสอนตัดเสื้อทั้งโลก ที่ตอนนั้นแม่ก็บอกว่าวิธีเนี้ยใส่ไม่ได้จริงแม่จะบอกว่าถ้าเอาเลเยอร์นอกไปรับแรงสิ่งที่เกิดขึ้นมันจะย่นมันจะเป็นแหนมถ้าผู้สื่อสารง่ายๆแต่เราทำยังไงให้มันอยู่เลเยอร์เดียวเลยเนี่ยแล้วมันไม่เป็นแหนมแล้วมันสวยด้วยผ้ามันตัวเองแล้วตัวผ้ามันเองรับแรงได้ด้วยซึ่งนี้ยากต้องผ่านอันนี้ต้องผ่านการซ้อมทำลองผิดลองถูกเยอะมากแล้วก็สิ่งที่มันทำให้ทุกอย่างมันทำได้จริงก็คือคนที่เราเอาเลือกให้เขาใส่ชุดของเรามันเป็นคนที่ค่อนข้างมีรูปทรงที่สวยแต่โดยเฉพาะผู้หญิงไทยจีนสาวหมวยคนไทยแถวเนี้ยเอเชียเซาท์อีสต์เอเชียเนี่ยที่โครงเล็กที่สุดในโลกเนี่ยมันเลยโพเอมเลยเกิดขึ้นจากลุ่มน้ำวัฒนธรรมลุ่มน้ำนี้ ลุ่มน้ำอันดามันอะไรอย่างเงี้ยพี่กาพอเข้าใจป่ะมันคือการอินทิเกรตเลเยอร์ของสกินข้างนอกที่มองเห็นด้วยตากับเลเยอร์ของเหมือนโครงสร้าง สตรัคเจอร์ที่มองไม่เห็นเป็นโครงสร้างในตัวและมีพื้นผิวที่เป็นสกินเมิร์จเลเยอร์เข้าด้วยกันวิธีนี้โอ๊ตกูตูของแบรนด์ดีไซเนอร์ฝรั่งเศสเขาก็จะไม่ทำกันมันเป็นวิธีที่ผิดคำว่าผิดนี่มันคือยังไง
มันเป็นวิธีที่ถ้าช่างเสื้อมาเห็นก็จะบอกว่าเนี่ยคุณจะเอาเลเยอร์ของผ้าข้างนอกมารับแรงไม่ได้เต็กก็จะไม่เอากระจกมาทำโครงสร้างใช่ไหมแผ่นกระจกจะมาตั้งเป็นคานเป็นผนังกระจกไม่ได้รับแรงใช่ไหมพี่เข้าใจป่ะแต่เนี้ยเราเอาเลเยอร์ที่เหมือนจะเป็นผนังกระจกไปรับน้ำหนักแต่แค่เราจะทำยังไงให้กระจกรับน้ำหนักได้เหมือนมันเป็นการคิดย้อนเพราะว่ามันเกิดจากการคิดที่เป็นชาร์ตแบบว่าต้นตอมันมาจากอะไรอย่างเงี้ยพูดง่ายๆก็คือผ้าไม่ใช่สิ่งที่จะสามารถแข็งแรงพอจะเป็นโครงสร้างได้ใช่ผ้ามันเป็นวัสดุที่ฉันจะทำให้ได้แหละผ้ามันเป็นวัสดุที่พิ้วคุณสมบัติของวัสดุที่ของผ้าที่โดดเด่นคือมันพิ้วและเคลื่อนไหวทุกทิศทางทิ้งตัวหรืออะไรก็ว่าไปใช่แต่โพเอมอ่ะไม่ได้ต้องการคุณสมบัตินั้นของผ้าเลยแทบจะไม่มีคอลเลกชันไหนที่ต้องการความพิ้วปลิวอะไรไม่มีเลยถ้าดูดีโพเอมทำเฟือกอ่อนเกือบทั้งหมดเราจะฟอร์มให้มันเป็นฟอร์มมันจะปั้นยังไงแต่แค่คัตติ้งอ่ะสำคัญคือแต่ละเส้นตัดเนี่ยมันจะปั้นทำให้เอวเป็นรูปไหนอยู่ที่ลายมือของช่างแพทเทิร์นก็คือแม่ชอนเนี่ยเป็นคนเซตเส้นแบบนี้ขึ้นมาโดยที่คุยกันเราต้องการช่วงเอวที่ยาวแล้วก็มีสะโพกที่ผายนิดนึงอย่างเงี้ยที่มันทำให้ดูไม่ใช่แค่ดูเอเล็กแต่ทำให้ดูขายาวขึ้นแต่ไอ้วิธีที่มันสับข้างในแล้วใส่ตัวเดียวสับเลยเนี่ยมันก็คือต้องใช้คนใส่เข้าใจด้วยอย่างแรกแล้วเหมือนกับว่าคนใส่ต้องเป็นบอดี้ไทป์ในแบบนี้ซึ่งสถิติมาทำแบรนด์มา15ปีลูกค้าเขาเองส่วนใหญ่ก็จะใส่อันนี้ได้ทำใหญ่ๆมาขายไม่ได้หรอมันเล็กแต่ก็ต้องถือว่ามันก็เป็นมุมมองของการที่คือรู้สึกเหมือนกันไหมว่าเพราะเราเรียนเทคเราเลยมีสายตาของการมองแบบ structure form ใช่ๆเราแยกเราเคลียร์ structure ออกจากสกินออกจากกันอย่างชัดเจนพอเราแยกชัดปุ๊บเรามามองกลับไปว่าจะ merge 2 layer นี้เข้ามารวมกันได้ไงให้แค่ปึ๊บรูดซิปเสร็จทีเดียวแล้วมันกลายเป็น ready to wear ที่เป็น product ที่ขายแบบเข้ามาลองซื้อกลับบ้านได้เลยเพราะถ้าวิธีคอเซ็ตนั้นน่ะต้องตัดแล้วก็อีก2เดือนกลับมาลองอะไรเงี้ยอันนี้อาจจะมีในแบบเจ้าสาวก็มีก็ทำได้ครับแต่ก็คิดว่าอย่างที่ชอนบอกว่าเพิ่ง5ปีที่แล้วใช่ไหมที่เริ่มจะลงตัวมันจะมีช่วงนึงที่ค้นหาว่าทดลองตอนแรกๆก็ทำตะเข็บผิดเกรนผ้าวิธีการดามโครงตัวสั้นตัวยาวอะไรเอวใหญ่ไปอย่างเงี้ยทำผิดมาเยอะมากพอมาถึงจุดนึงเนี่ยเริ่มเข้าที่ละจะเริ่มแบบสุดโต่งเกินไปคือสยองเกินไปแบบนางแบบใส่ไม่ได้ไม่ไหวอะไรเงี้ยใส่ได้แต่ใส่ได้ชั่วโมงเดียวแต่เวลาถ่ายแบบครั้งนึงเนี่ยทั้งวันเนี่ย8 โมงเช้าถึง6 โมงเย็นน้องนั่งแบบบอกว่าไม่ไหวพี่มันทรมานมากทำเอวแบบ20 นิ้วอะไรเงี้ยคนจริงๆมันเต็มที่มันก็22อย่างเงี้ยสำหรับผู้หญิงที่สูงประมาณ170นะแล้วเราก็ค่อยๆปรับว่าให้มันเรียลลิสติกมากขึ้นนะมันไม่จำเป็นจะต้องไปถึงขั้นสุดโต่งขนาดนั้นนะแล้วสักประมาณปี2015-16ที่ตอนที่จัดงาน10 ปีโพเอมตอนนั้นเป็นเริ่มตกตะกอนแล้วเหมือนกับพอมันใส่ได้จริงเซเลบริตี้เอาไปใส่ไงแต่ก่อนหน้านั้นนะพี่แบบแสดงว่าจริงๆการพัฒนาของโครงสร้างสตรัคเจอร์มันมีค่อยๆมาเรื่อยๆใช่ไหมแต่คนนอกอาจจะแบบไม่ได้รู้สึกมากใช่คือช่วงแรกเราจะพัฒนาแต่เสื้อแต่เราไม่ได้สื่อสารกับคนใส่แล้วพอเราได้รู้ว่าเขาคอมเมนต์มาแบบนี้จะปรับยังไงแล้วพอมันเริ่มคงนิ่งปุ๊บมันเริ่มมีเซเลบริตี้ใส่เยอะขึ้นอย่างเงี้ยพี่โอปอใส่แต่งงานอะไรเงี้ยพอเราปรับให้มันเข้าใจง่ายขึ้นแล้วใส่ได้จริงขึ้นน่ะมันฟีดแบ็กมันดีมากคนรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่อยู่ในชีวิตประจำวันเขาได้แล้วเราก็จะได้เป็นพาร์ทนึงของเป็นส่วนหนึ่งใน culture ของผู้หญิงสมัยใหม่เพราะว่าเราได้ไปอยู่ในตู้เสื้อผ้าเขาแต่พอคุยมาถึงตรงนี้จากที่เชื่อมต่อกันมาคือสิ่งที่ชอนเปลี่ยนมันคือเปลี่ยนค่านิยมนะเปลี่ยนความคิดต้องเปลี่ยนความคิดให้ได้แต่ก่อนมันก็อาจจะมีภาพที่คนจำว่าถ้าแต่งตัวเข้ารูปใส่ชุดฟิตเกินไปมันดูไม่แพงใช่ไหมมันจะโดนแม่ด่าแน่ๆอะไรอย่างนี้แต่โพเอมลูกค้าหลายๆคนมาช้อปปิ้งกับแม่นะแม่อยากให้ใส่โพเอมแต่งงานก็มีเพราะว่าเราเริ่มเปลี่ยนไปแล้วว่าเราเอาเสื้อผ้าฟิตๆมาใส่เราทำยังไงให้มันดู noble ดูแบบดูเป็นผู้ดีได้อีกอันนึงที่คนก็จำได้นอกเหนือจากเอลซับก็คือเรื่องของ
อมเบร สีออมเบร ออมเบร คือก่อนจะเป็นออมเบรเนี่ยคือโพเอมพยายามทำเล่นลายเส้นอะไรแบบนี้ก่อนเป็น จำได้ว่าจะมี 3D ช่วงที่เป็น print ที่มาก่อนออมเบร เส้นอะไรหลากๆ คือเราไม่อยากทำลายพิมพ์ที่มันเป็นผ้าพิมพ์ลายดอกไม้แล้วกระจายแล้วก็วางแพทเทิร์นยังไงก็ได้อะไรเงี้ยคือเรารู้สึกว่าแบบนั้นคือเห็นมาตั้งแต่เด็กอ่ะแม่ก็จะซื้อผ้าแบบนั้นตัดให้ลูกค้าแล้วคือชองก็รู้สึกน่าเบื่อมากเลยเราจะไม่เล่นลายพิมพ์อย่างนั้นถ้าเราทำลายพิมพ์อ่ะเราจะต้องเป็น1:1วิธีการตอนแรกก็ทำแพทเทิร์นเอาแพทเทิร์นกระดาษไปสแกนซึ่งหาเครื่องสแกนเนอร์ที่เป็นไซส์ใหญ่อ่ะก็วุ่นวายแต่ก็ทำได้แล้วก็เอาไอ้สแกนนะไปทำไฟล์ใน Elas 1:1ในความหมายชอนคือหมายถึงว่ายังไงนะคือแพทเทิร์นขนาดสมมุติว่าตรงนี้ยาว70ใช่ไหมไฟล์ออกมาวัดใน Illustrator มันต้องได้70เซนเท่ากันใช่เพราะว่าลายเราถึงไม่ทำเล็กแล้วค่อยมาขยายเพราะว่าในรายละเอียดของการต่อในการชนอะไรอย่างเงี้ย1:1อ่ะเวลาตะเข็บวิ่งมาแล้วลายมันชนกันอ่ะมันจะได้การชนที่ตามที่เราตั้งใจอันนี้คือเริ่มต้นของการทำลายเส้นก่อนแต่ที่จริงมันก็มีลายอื่นมีลายกุหลาบมีลายเลยลายกุหลาบอันนั้นก็ขายดีนะพี่มันจะเป็นแต่ดูดีๆลายกุหลาบมันคือดีไซน์ฟันปี 1ที่เอา A4 สีขาวมาแล้วตัดกระดาษสีดำ10 อันแล้วให้วางอ่ะสิ่งสำคัญที่สุดที่ได้ความรู้มานะคือการจากองค์ประกอบที่สร้าง illusion ที่สำคัญที่สุดคือ illusion ที่สร้างรูปทรงผู้หญิงแค่นั้นเองอันนี้คือที่ชอนได้มาที่เอามาใช้อ่ะทำยังไงให้ดูมีอกมีเอวมีสะโพกอะไรแบบนี้เหมือนชุดอะไรแบบเนี้ยใส่มันก็จะเหมือนแรปมันดูรวงตาใช่รวงตาโดยที่แล้วก็พอมัน develop มาเป็นออมเบรอ่ะสีมืดอยู่ในตำแหน่งที่อยากให้เล็กใช่ไหมเอฟเฟกต์ของสีทฤษฎีสีที่เราเรียนสีสว่างก็จะดูให้ดูกว้างอันนี้ก็จะคล้ายถ้าผู้หญิงแต่งหน้าก็จะรู้เลยตรงไหนลงเฉดตรงไหนลงเฉดอะไรอย่างงี้ใช่เพื่อให้มันดูหน้าต่อใช่อันนี้คือลายพิมพ์มันก็develop มาเรื่อยๆอย่างอันนี้เริ่มต้นวิธีการพิมพ์เส้นมาจากปีประมาณ2012แล้วถ้าดูดีๆเส้นกับตะเข็บคัตติ้งมันซ่อนฝังเข้าไปด้วยกันอะไรเงี้ยนี่เป็นวิธีที่ยากมากเพราะว่าหลังๆช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมาเราเริ่มใช้โปรแกรมคอมพิวเตอร์ในการทำแพทเทิร์นกับการทำลายพิมพ์ไปพร้อมกันอันนี้เป็นสิ่งที่ถ้าทำเสื้อผ้ามาก็ยังตะลึงกับแล้วถ้าเป็นแบรนด์อื่นเขาทำยังไงกันส่วนใหญ่เขาก็จะเอาผ้าที่มีลายอยู่แล้วมาคิดว่าจะทำชุดแบบไหนดีแต่นี้คิดในหัวให้เสร็จก่อนว่าอยากได้ชุดแบบไหนแล้วค่อยไปหาผ้าแล้วทำลายพิมพ์แล้วลายพิมพ์ไซส์ S กับไซส์ M กับไซส์ L ลายพิมพ์ก็จะไม่เท่ากันคือหาเรื่องเองแต่ก็มันก็เป็นซิกเนเจอร์อันหนึ่งของแบรนด์ที่คนเห็นแล้ว500 เมตรก็รู้อย่างเงี้ยอย่างสมมุติกระโปรงตัวนี้สมมุติล่อเอว23ไฟล์เนี้ยมีเอล23 24 25 26 27 28 29ความต่างคืออะไรระยะของใช่ระยะของวงกลมเพราะนี้มันเป็นวงกลมกระโปรงตัวนี้ต้องดูเป็นแปลนถ้าเกิดต้องดูเป็นแปลนว่ามันเป็นวงกลมอย่างนี้เป็นเกรเดียนแบบเหมือนเกรเดียนอย่างนี้นะออกไปแล้วก็วงกลมที่วงข้างในเนี่ยสมมติวัดได้23 นิ้วสำหรับผู้หญิงเอล23ทีนี้ผู้หญิงเอล24มันก็จะออกความยาวทำยังไงให้ได้เท่าเดิมก็ขยับชายให้กว้างขึ้นอีกนิดนึงเรามีพรินเตอร์ที่ทำดิจิตอลพรินท์ของเราเองเพราะฉะนั้นเราจะเล่นกับอะไรแบบนี้22กับ25ก็จะเอวไม่เท่ากันมันก็คือต้องใช้ไฟล์คนละไฟล์กันพรินท์ไฟล์ที่พรินท์ออกมามันก็จะมีตัวเลขเขียนอยู่ที่ตรงเอวนิดนึงที่มันจะโดนตัดผ้าทิ้งไปด้วยอะไรเงี้ยคืออันนี้มันเป็นวิธีการคิดแบบที่1:1อ่ะคือดีไซน์ของกระโปรงวงกลมเราต้องคิดเป็นแปลนพี่กับน่าจะมองออกมันเป็นแปลนแบบที่ถ้าผู้หญิงยืนแล้วผู้ชายมองจากชั้น2ลงมาแล้วเขาหมุนเนี่ยเขาจะเห็นอันนี้ก็เป็นแปลนเนี่ยพวกนี้เป็นแปลนหมดเลยเนี่ยแปลนอันนี้แปลนคันสร้างมิติที่3ขึ้นมาจากให้เส้นสีดำกับพื้นขาวนี่คือดีไซน์ฟันปี 1ที่เรียนที่ถาปัดเลยแต่ทุกวันอย่างที่ชอนบอกคือตรงเอวอ่ะมันจะถี่แล้วก็มันจะคือเมนไอเดียทั้งหมดคือการสร้าง illusion ให้ดูแต่พี่ชอบไอ้เรื่องแบรนด์นะไม่เคยคิดมาก่อนเลยเพราะสมมติว่าพี่ทำแพทเทิร์นเหมือนกันนะแล้วพี่ต้องออกแบบอันเนี้ยพี่ก็คิดว่าไฟล์อาร์ตเวิร์กที่เขาให้มามันจะเป็นรูปด้านไหมหรือมันจะเป็นยังไงแต่นี่เป็นแบรนด์ใช่ไหมมันอาจจะเป็นเรื่องของการที่แบบโอเคเราได้พื้นฐานดีไซน์ฟันมาแล้วพี่รู้สึกว่ามันใช่ดีไซน์ฟันที่มันควรจะเรียกว่า visual fundamental เนาะคือการ treat proportion ทุกอย่างที่ตาเห็น
แล้วก็ทำให้มันไปในทิศทางที่ต้องการลวงตาในแบบที่ต้องการห้องแคบให้ดูห้องกว้างใช่ไหมทางเดินให้ดูยาวให้ดูหน้าเดินไปอะไรเงี้ยหลอกด้วยแสงหลอกด้วยที่จริงออมเบรก็หลอกด้วยแสงแหละอันนี้หลอกให้ดูหน้าอกใหญ่ดูเอวเล็กอะไรอย่างเงี้ยก็คือจะเห็นว่าตรงส่วนเอวส่วนมากจะใช่ส่วนใหญ่ผู้หญิงเอเชียจะสะโพกใหญ่ข้างบนเล็กตรงข้ามกับยุโรปอะไรเงี้ยจริงๆพอเปรียบเทียบถึงเรื่องการแต่งหน้าหรือเรื่องของการเลือกโทนสีในห้องอินทีเรียอะไรเงี้ยเทคนิคเดียวกันเป็นเรื่องเดียวกันใช่การหลอกการลวงตาillusion วิธีการที่เราใช้ในการทำแบรนด์ทำธุรกิจในการวางสตอรี่ของดีไซน์ทั้งหมดมันเป็นวิธีการคิดแบบเต็กก็คือเรามองภาพรวมแล้วก็เรามองภาพรายละเอียดไปพร้อมๆกันคือเต็กเนี่ยจะสอนว่าการดีไซน์เนี่ยมันมีรากศัพท์ของคำว่าดีไซน์คือไซน์ที่เหมือนเป็นไซเนจอะไซน์มันเกิดจากปัญหาป้ายปัญหาเหมือนป้ายเตือนว่าเนี่ยมีปัญหาไซน์มันจะมีเยอะไปหมดเลยนะเวลาสมมติว่าลูกค้ามาเนี่ยมีไซน์แบบอาจจะที่แคบทำยังไงให้ดูกว้างอ้วนทำยังไงให้ดูผอมอันนี้คือไซน์ข้อจำกัดต่างๆของลูกค้าใช่มีไซเนจมาเยอะแยะไปหมดเลยใช่ไหมแต่ถ้าเราเป็นดีไซเนอร์เราต้องดีไซน์ก็คือการดีก็คือ decrease ปัดหรือลดทอนใช่เราจะมีชาร์ตอยู่ในโต๊ะอยู่บนโต๊ะของเราว่าเนี่ยลูกค้ามีไซน์อะไรที่เป็นปัญหาบ้างสมมติมี10อันดีไซเนอร์จะต้องฆ่าทิ้งให้ได้ไม่จำเป็นจะต้องฆ่าให้ได้10อันการเป็นดีไซเนอร์ที่ดีเนี่ยฆ่าให้ได้สัก3อันในแบบที่ลูกค้าประทับใจแล้วก็น่าสนใจพอแล้วค่าให้ได้อันเดียวก็ได้ซึ่งพอมองแบบนี้มันก็จะกลับไปที่เรื่องของอย่างที่หลายๆคนบอกว่าดีไซน์เป็นเรื่องของการแก้ปัญหาดีไซน์มองฟังก์ชันก่อนฟอร์มก่อนความสวยงามอะไรแบบนี้นะที่จริงดีไซน์จะไม่ได้เอาฟอร์ม follow ฟังก์ชันหรือ follow ฟังก์ชัน follow ฟอร์มนะคือดีไซน์จะต้องฟังก์ชันกับฟอร์มต้องบาลานซ์กันในแบบที่ลูกค้าแฮปปี้คือชุดโพเอมอย่างเงี้ยพี่ทุกคนเป็นที่กล่าวขานกันว่าทรมานมากใส่ทรมานเพราะเราไม่ได้คำนึงเรื่องความสบายเลยความสบายเป็นข้อสุดท้ายที่ไม่เคยไปถึงในการออกแบบชุดโพเอมอะไรเงี้ยแต่ถามว่าลูกค้าต้องการความสบายหรออันนี้ก็อาจจะเป็นอีกโจทย์นึงนะอาจจะเป็นบ้านเราอาจจะคิดอย่างนี้ไม่ได้ใช่คนละนั่นใช่แต่เราศึกษามาแล้วคือเสื้อผ้าที่ใส่สบายในท้องตลาดไทยดีไซเนอร์เนี่ยมีตัวเลือกมหาศาลคุณจะไปซื้อที่ไหนก็ได้แต่ถ้าคุณต้องการความมั่นใจในแบบที่เป็นโพเอมเราก็เซิร์ฟข้อที่1อันนี้ให้คุณได้อย่างเงี้ยมันไม่โจทย์ของคนอื่นอาจจะไม่ใช่โจทย์ของเราอย่างเงี้ยต้องมองให้เคลียร์ก่อนว่าโจทย์ของเราคืออะไรทรายที่ลูกค้ามาสมมติว่าลูกค้าเป็นคนที่ไม่มั่นใจในท่อนล่างของตัวเองเลยอะไรเงี้ยชอบอย่างเงี้ยอันนี้คือมั่นใจในท่อนบนที่เจอเยอะสุดนะเจอเยอะสุดคือเรื่องของอะไรอ้วนก็เบสคลาสสิกก็ปัญหาทั่วไปของผู้หญิงทั่วไปก็กลัวอ้วนขาใหญ่ข้างล่างใหญ่เนี่ยก็เป็นเบสิกที่ลูกค้าก็จะให้โจทย์เรามาอะไรเงี้ยเราจะแก้ปัญหายังไงให้มันเป็นวิธีที่น่าสนใจในแบบที่คนอื่นเขาไม่ทำกันอ้วนแล้วพลางเหรอหรือว่าอ้วนแล้วทำให้เปลี่ยนให้คนอื่นเขามองว่าคนที่อ้วนนี่สวยอันนี้ยากกว่าแต่น่าสนใจกิมมิคความไม่ยากมันอยู่ตรงนี้คือเปลี่ยนความคิดคนนะเพราะว่าผู้หญิงหลายๆคนที่ใส่โพเอมเนี่ยเป็นคนที่ครั้งหนึ่งอาจจะโดนตราหน้า ว่าเป็นคนไม่สวยแต่เราถ้าเกิดเราได้เจอกับเขาว่าเราจะต้องเหมือนทำกันบ้านว่าตีโจทย์ยังไงว่าเอาสิ่งที่เขามีในสิ่งที่เขาเป็นมาพลิกให้คนมองว่ามันเป็นสิ่งที่สวยให้ได้เหมือนให้เขาพราวในตัวตนเขาด้วยนะด้วยที่เขาเป็นอย่างเงี้ยอย่างมันมีอย่างหนึ่งที่ชอนบอกพี่คือเรื่องของซูมอินซูมเอาอย่างเงี้ยซูมอินซูมเอาเป็นสิ่งที่ใช้ตลอดเห็นได้จากซูมอินซูมเอามันไม่ใช่แค่อะไรที่เป็นกายภาพอย่างเช่นลายพิมพ์อะไรอย่างงี้ไม่ใช่แค่นี้นะมันซูมอินซูมเอาในมุมมองของเราทำงานอยู่สมมุติเราทำคอลเลกชันอันหนึ่ง30ชุดอย่างเงี้ยเราซูมอินเนี่ยเราจะไปดูว่าเราจะใช้ผ้าอะไรตะเข็บเป็นแบบไหนพิมพ์สีไหมในเวลาเท่านี้
จะทำทันไหมแต่การซูมเอาท์คือการมองบริบทของสังคมการมองบริบทเรื่องการเงินในทุนลูกค้าทำยังไงให้มันตอบโจทย์ทุกอย่างไม่ใช่แค่เป็นดีไซน์ที่เราชอบดีไซน์ที่สวยอยู่ในสเกจอยู่ในอิลลัสเตเตอร์ของเราว่ามันเป็นดีเทลเล็กๆอย่างเงี้ยไม่ใช่มันต้องทำไปพร้อมกันนะไม่ใช่ว่าทำดีเทลเล็กๆก่อนแล้วมาดูลูกค้าที่หลังเงี้ยไม่ได้สิ่งที่เต็กสอนมาคือดีไซน์เก็บข้อมูลทุกอย่างไปพร้อมๆกันแล้วก็ทำไปพร้อมๆกันอาจารย์จะสอนทุกโปรเจกต์เลยว่าอย่าทำแปลนเสร็จก่อนแล้วให้ทำรูปตัดหรือแม้เขาจะให้ดีอาจารย์เขาอยากให้ทำรูปตัดก่อนแล้วให้ทำแปลนสมมติแปลนเราเจาะหน้าต่างตรงนี้ก็ต้องไปเช็คด้วยแล้วรูปด้านหน้าต่างตรงนั้นใช่ใช่ใช่เวลาที่เรียนสถาปัตย์อันนี้เป็นสิ่งที่เอามาประยุกต์ใช้บางทีกับแฟชั่นเนี่ยเราไม่ได้มองแค่ว่าคอลเลกชันออกมาสมมุติ30ชุดเป็นสีเดียวกันหมดเลยอะไรเงี้ยมีดีไซเนอร์บางคนทำ30ชุดเป็นกลุ่มสีเดียวกันหมดเลยอันนี้ยากเพราะว่าเราอยากให้ลูกค้า1คนซื้อทุกชุดเราไม่ได้อยากให้ลูกค้า1คนซื้อแค่1ชุดไงคือเหมือนเป็นการมันจะมีใช้เหตุผลนะใช้เหตุผลแล้วก็หาข้อมูลในรูปแบบที่คนอื่นเขาไม่ค่อยมองอย่างเช่นอันนึงที่เป็นฟิสิกอลที่ชัดเจนที่สุดกระโปรงผ่าขามันมีข้อมูลสถิติอันนึงที่เอาพูดซะว่าลูกค้าโคเอ็มแล้วกันสัก 90% ถนัดถ่ายรูปแล้วหันหน้าฝั่งซ้ายพี่แก๊ปก็น่าจะรู้เพราะอะไรอ่ะไม่รู้ทำไมแต่พี่รู้ว่าผู้หญิงจะมีมุมของเขาแต่พี่ก็ไม่ถึงขั้นว่าต้องซ้ายและเป็นซ้ายสัก 80% 80-90% ซ้ายมันทำไมอ่ะอันนี้เป็นสิ่งที่สังเกตจากการที่พอเราเริ่ม PR แล้วเนี่ยเวลาถ่ายหน้าสังคมอ่ะพี่มีอีเวนต์น่ะเซเลบผู้หญิงทุกท่านจะแบบขออยู่ฝั่งซ้ายขออยู่ฝั่งซ้ายเจอครั้งแรกไม่แปลกแต่ครั้งที่2ครั้งที่3ครั้งที่4เฮ้ยนี่มันเป็นสถิติละเราต้องเอาตัวเลขตรงนั้นมาใช้เพราะฉะนั้นพอลูกค้าถนัดฝั่งซ้ายปุ๊บชุดอะไรที่เป็น asymmetry ของเราอะดีเทลต้องโชว์อยู่ที่ฝั่งซ้ายอย่างเช่นชุดผ่าหน้าขาของโปรเอมส่วนใหญ่ถ้า ready to wear จะผ่าขาข้างซ้ายเพื่อให้เขาก้าวขาซ้ายขึ้นแล้วถ่ายรูปโชว์หน้าฝั่งซ้ายการเอาข้อมูลมาใช้เนี่ยเป็นสิ่งที่เป็นประโยชน์เป็นสิ่งที่สำคัญที่มันอาจจะไม่ใช่แค่ผ่าหน้าขาหรือว่าไหล่ขวาตกอะไรเงี้ยแต่มันมีอย่างอื่นอีกเยอะแยะไปหมดที่เราเอามาใช้อะไรเงี้ยแล้วไอ้วิธีคิดนี่แหละมันคือสำหรับตัวชอเนี่ยเราเรียกว่าดีไซน์ทิงกิ้งแล้วก็มันก็คือดีไซน์ฟันเดเมนทัลอันนี้ก็สำคัญนะที่ทำให้ชอมันต้องใช้เหตุผลต้องสามารถอธิบายได้ด้วยวิทยาศาสตร์จะบอกว่าอารมณ์มาอะไรเงี้ยบอกว่ามีพายกระซิบอะไรเงี้ยไม่ได้